เจ๊เจ๊แฮปปี้วาเลนไทน์สปาขนกันดีกว่าไหนวาเลนไทน์นี้ก็จะมาทำหล่อให้ลาเต้ลูกรักนะคะแฮปปี้วาเลนไทน์เปียกมาแล้วเป่าไปได้นิดนึงแล้วนะคะมันจะแห้งค่ะเป่ากันดีกว่าปกติจะไม่ชอบแรงมากเลยอันนี้ต้องเปิดไดถูไว้จะได้ไม่เอาเลยนะคะตัดทรงผมให้รักได้เลยก็หมุนมาเครื่องเป่าผมอัตโนมัติหมุนได้เอง